สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกับทำแบบบอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มากันช้าสักนิดนึงครับเนื่องจากว่ามีงานเข้ามาอยู่หลายอย่างนะครับในช่วงนี้นะครับเพิ่นมีพี่ที่เคยเป็นลูกค้านะครับอยากจะได้ตัวลูกหมูเนี่ยนะครับทำเป็นแท่นตัดนะครับแล้วก็สามารถจะให้มันเลื่อนไปมาได้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ตัดไม้อัดบ้างหรือว่าเอาไว้ตัดเหล็กนะครับก็เลยให้ผมได้ออกแบบชิ้นงานให้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับการทำงานนี้มานำเสนอคลิปวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับรายละเอียดนะครับการทำงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ก็ทดสอบแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเตรียมส่งงานได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ